วัสดีทุกท่านกับวันนี้กับพบกับคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะครับในคลิปนี้เป็นขวดบรรจุภัณฑ์เป็นขวดน้ำดื่มครับที่เราไม่ได้ใช้แล้วก็คือจะนำตัวนี้กลับมาใช้งานกันอีกครั้งครับโดยตัวลักษณะของพลาสติกที่ค่อนข้างคือแข็งหน่อยครับผมจะนำมาใช้งานกันครับโอเคครับติดตามชมนะครับจากขวดพลาสติกขวดน้ำดื่มขวดเหลือใช้ครับผม